สวัสดีครับทุกท่านก็กลับเข้าสู่โปรเจกต์เมืองกรีนโฮปกันอีกครั้งนะครับซึ่งในคราวที่แล้วเนี่ยผมก็ได้มีการปรับปรุงและขยายเมืองในหลายๆจุดโดยหลักๆเนี่ยก็จะเน้นไปทางพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สาธารณะหรือ Public Space แล้วก็เปลี่ยนโฉมตัวสถานีรถไฟเมโทรเป็นแบบใหม่เพื่อให้เข้ากับธีมของเมืองนะครับสำหรับในสัปดาห์นี้ผมก็ยังคงอยู่ที่ย่านธุรกิจอยู่เหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะโดยในคลิปนี้ก็ยังจะเป็นเน้นที่การปรับปรุงเมืองและพื้นที่ที่ต่อเนื่องจากวิดีโอก่อนหน้านี้อย่างที่เห็นในภาพนี้เลยนะคือผมอยากให้มันเข้าที่เข้าทางมีการปรับลุคเมืองให้มันดูบาลานซ์นิดนึงพร้อมกับทำพวกพื้นที่สาธารณะที่จะพยายามให้มีเพิ่มขึ้นอีกโดยจะแทรกตามย่านต่างๆของเมืองเท่าที่เป็นไปได้นะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ส่วนนี้กันก่อนนะคือตรงนี้เนี่ยที่ผมตั้งใจไว้จะให้เป็นแบบ Mixed Use โดยจะมี 2 อาคารด้วยกันอาคารแรกก็จะเป็นอาคารสูงและอีกอาคารหนึ่งก็จะเป็นแบบ Commercial หรือพวกร้านค้าต่างๆจะรวมไปถึงออฟฟิศด้วยพร้อมกับพื้นที่ส่วนหนึ่งก็จะเป็นพื้นที่สาธารณะนะรูปแบบของพื้นที่ส่วนนี้ก็จะมีการดีไซน์ให้เข้ากับพื้นที่คือจะให้แบบที่สามารถเข้าถึงได้ทุกคนนะพร้อมกับการตกแต่งที่มีรายละเอียดอยู่ในระดับหนึ่งอย่างที่ทุกท่านทราบกันดีอยู่แล้วว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ของเมืองเนี้ยคือจะไม่ได้มีความราบเรียบอะไรเลยมันจะมีความชันด้วยซึ่งในการทำพื้นที่แบบนี้ก็จะมีความยากอยู่นิดนึงแล้วก็กินเวลาสร้างไปพอสมควรส่วนของการเชื่อมต่อกับระบบขนส่งมวลชนนั้นก็มีให้นะคือจะมีทางเข้าออกที่สามารถเชื่อมต่อไปยังสถานีรถไฟใต้ดินได้ด้วยกัน2เส้นทางโดยตัวแอสเซทที่เกี่ยวข้องกับสถานีก็จะใช้เป็นของคัสนะอันนี้ผมจะมีการเปิดออปชันแสดงเส้นชั้นความสูงหรือ Control Line ในขณะการปรับระดับดินหรือระดับถนนโดยใช้มอด Toggle It นะจากนั้นก็จะมาทำที่ส่วนของตัวอาคารหลังที่2กันต่อเลยนะครับตัวอาคารนี้ก็จะเป็นแอสเซทจาก Steam Workshop ชื่อว่า Prism จากเดวิดนะครับและผมก็นำอาคารนี้มาแปลงเป็น PO เพื่อปรับระดับความสูงของเพดานในชั้นแรกให้มันดูโปร่งมากขึ้นและดูสมกับล็อบบี้ของอาคารจริงๆเพราะแต่เดิมทีเนี่ยความสูงของอาคารเนี้ยมันต่ำเกินไปก็เลยทำการปรับขนาดของตัวอาคารให้เข้ากับพื้นที่ให้มากขึ้นด้วยแล้วก็พร้อมกับทำการตกแต่งอาคารเพิ่มทางเดินรอบๆตัวอาคารคือจะมีทางลาดสำหรับคนพิการด้วยเช่นกันและมีเพิ่มต้นไม้พุ่มไม้ขนาดเล็กและใหญ่ผสมกันไปแล้วก็พร็อพเล็กๆน้อยๆอย่างม้านั่งคอนกรีตเข้าไปเพื่อไม่ให้มันดูโล่งจนเกินไปนะก็หลังจากนี้ผมก็จะปล่อยให้รับชมทำแบบการสร้างไปนะครับแล้วพบกันในช่วงหน้านะครับ
ถัดไปผมก็จะมาทำอาคารสำนักงานของส่วนอื่นๆที่เหลืออยู่กันต่อนะครับการตกแต่งตรงจุดนี้และจุดอื่นๆเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะคือผมมองว่าเป็นแบบเจเนริกทั่วๆไปแบบบ้านๆเลยแล้วก็มีพื้นที่ในแต่ละบล็อกที่ผมได้เคยทำถนนแบ่งไว้ก็จะมีการตกแต่งที่คล้ายๆกันคือจะไม่มีอะไรมากก็วางตึกไปเรื่อยๆตกแต่งพวกต้นไม้อะไรก็ว่าไปผมก็จะให้ทุกท่านได้รับชมไทม์แลปส์การสร้างไปนะครับแล้วเราจะกลับมาต่อกันที่ส่วนของพื้นที่สาธารณะที่อยู่ในส่วนของ CBD กันนะครับ กลับมาต่อกันที่ส่วนของพลาซ่ากันต่อนะครับพลาซ่าแห่งนี้ก็จะอยู่ในท่ามกลางที่ผมได้เคยวางไว้ล่วงหน้าก่อนหน้านี้แล้วส่วนแอสเซทที่ผมใช้ตัวนี้ก็คือจะเป็นซันเคนพลาซ่าจะเป็นของ King Reno นะครับการตกแต่งก็ยังคงรูปแบบไว้เหมือนเดิมอย่างที่เห็นเลยแต่จะมีการเปลี่ยนแปลงดีไซน์เล็กๆน้อยๆโดยเพิ่มตัวผาดคนเดินแบบ Elevate ตัวแอสเซททางเดินที่เป็นรอยอันนี้ก็จะเป็นของคัสนะแล้วก็เพิ่มพวกต้นไม้เพื่อความร่มรื่นให้กับพื้นที่ส่วนที่เหลือเนี่ยผมก็จะทยอยทำเก็บรายละเอียดอาคารในแต่ละพื้นที่ต่อนะครับ
การวางอาคารในเมืองผมก็จะพยายามให้อาคารมันมีการเว้นระยะห่างจากถนนออกมานิดนึงไม่ให้เมืองมันมีความอึดอัดจนเกินไปแล้วก็อาคารแต่ละแห่งเนี่ยผมก็จะมีการเพิ่มทางเข้าออกลานจอดรถที่อยู่ใต้อาคารให้ด้วยนะโดยจะเป็นแบบหลอกๆไว้เป็นพร็อพแล้วก็แปลงเป็นไอเทมแบบ PO หรือ Procedural Objects พร้อมกับขยายขนาดของประตูด้วยหลังจากนี้เราก็จะได้เห็นอะไรแบบนี้ในเมืองเพิ่มขึ้นนะครับผมคิดว่าในเมืองต่างๆในชีวิตจริงเนี่ยก็จะมีข้อกำหนดที่เกี่ยวกับการสร้างอาคารควบคุมอยู่นะแต่เอาจริงๆส่วนใหญ่ผมจะดูแต่ใน Google Map และเอามาเป็น reference และเป็นแรงบันดาลใจในการทำเมืองนี้แล้วก็ผสมผสานกับไอเดียของผมมองเกมนี้เป็นการทำ virtual city อะไรประมาณนี้แต่ก็ยังคงอิงตามความเป็นจริงด้วยอีกส่วนหนึ่งคือปกติแล้วผมก็จะมีเลือก asset อาคารแล้วพยายามให้มันเข้ากับธีมเมืองอยู่แล้วแต่นั่นก็ยังไม่ไฟนอลซะทีเดียวคือตรงนี้จะสังเกตได้ว่าผมได้มีการวางอาคารไว้ล่วงหน้าไว้แล้วค่อยมาเช็คดูอีกทีว่าตึกไหนมันเข้าหรือไม่เข้ากับเมืองมากที่สุดส่วนนี้เองผมก็จะพยายามบาลานซ์ในส่วนนี้ให้มันดูสมดุลให้มากขึ้นนะแล้วก็ต่อจากนี้ผมก็จะปล่อยให้ทุกท่านได้ดู Time Lapse Build แล้วก็มาต่อกันในช่วงหน้านะกลับมาต่อกันที่ส่วนนี้กันนะครับตรงจุดนี้หลักๆก็จะเป็นแรมป์ทางเข้าออกไปยังไฮเวย์ที่วิ่งระหว่างเมืองอย่างที่เห็นในภาพที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้เลยนะแล้วพื้นที่ตรงนี้ผมก็ไม่ได้ปล่อยให้รกร้างนะแต่จะมีฟังก์ชันอีกอย่างหนึ่งคือจะเป็นสวนสาธารณะด้วยเช่นกันคืออยากให้พื้นที่นี้ได้มีการใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่แล้วเมืองก็จะยังคงเป็นพื้นที่สีเขียวด้วยตรงบริเวณนี้ก็ยังมีสถานีรถไฟใต้ดินพร้อมกับเพิ่มทางเข้าออกสถานีด้วยประมาณ4จุดตามที่เห็นในภาพนี้เลยนะครับส่วนอื่นๆผมก็ยังคงเก็บรายละเอียดอาคารต่างๆในแต่ละพื้นที่เหมือนอีกเช่นเคยนะจะมีเพิ่มพวกเก้าอี้โต๊ะร่มสนามแล้วก็การตกแต่งอื่นๆเช่นบันไดขึ้นลงอาคารต้นไม้ดอกไม้ต่างๆที่จะได้เห็นหลังจากนี้นะอย่างที่ผมได้เคยบอกไปก่อนหน้านี้แล้วว่าเมืองจะเน้นพื้นที่สีเขียวให้มากขึ้นแล้วก็มีการเว้นระยะห่างของอาคารในแต่ละพื้นที่ไว้คือจะไม่ให้มันดูอึดอัดเกินไปด้วยแล้วผมก็จะปล่อยให้ทุกท่านได้ดูทำแบบกันอีกครั้งแล้วก็กลับมาต่อในช่วงสุดท้ายของวิดีโอนี้กันนะครับกลับมาส่วนสุดท้ายของ EP นี้ผมก็จะพาทุกท่านกลับมาที่ส่วนของอาคารสำนักงานกันอีกครั้งแต่อันนี้จะอยู่ตรงข้ามกับส่วนที่ผมได้เคยทำในตอนช่วงต้นของวิดีโอนะโดยอาคารที่ผมเลือกมานั้นก็จะมีลักษณะเป็นฐานขนาดใหญ่การออกแบบเป็นแนวโมเดิร์นน่าจะสอดคล้องกับธีมเมืองนี้นะเดิมทีตรงบริเวณนี้จะเป็นอาคารออฟฟิศ2อาคารแยกอิสระจากกันแต่พอดูไปดูมามันดูรู้สึกอึดอัดก็เลยเปลี่ยนเป็นแบบที่เห็นเนี่ยแหละพร้อมกับการตกแต่งพื้นที่ทั้งแบบพร็อพต้นไม้พุ่มต่างๆมีการเพิ่มทางเข้าออกลานจอดรถที่อยู่ใต้อาคารด้วยก็จะรวมไปถึงไอเทมที่เป็นแบบเน็ตเวิร์กเช่นบันไดอันนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็นของจีนหรืออะไรเนี่ยแหละแล้วก็กำแพงคอนกรีตก็เหมือนเช่นเคยพอหลังจากเสร็จในส่วนนี้แล้วก็จะปิดท้ายด้วยการเพิ่มไฟส่องสว่างตามอาคารทางเดินและพื้นที่สาธารณะต่างๆครับ
และนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดที่ผมได้ทำในวันนี้นะครับจริงๆยังมีอีกหลายส่วนที่ยังต้องมีการปรับปรุงและขยับขยายเมืองออกไปอีกซึ่งน่าจะนานอีกพอสมควรกว่าที่จะได้เห็นในเวอร์ชันสมบูรณ์ผมจะพยายามอัปเดตให้เรื่อยๆและคอยติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคราวหน้านะครับบ๊ายบาย